สุขเดวโกสวามีเนี่ยกำลังอธิบายถึงกิจกรรมต่างๆของพระกฤษณะตอนที่พระองค์เนี่ยทรงมาในบทบาทของมนุษย์ธรรมดาทั่วไป And he told about the battle between the Yadu dynasty, and there was a demon of the name Salva who had managed to get a wonderful airship, which was called Soba. ซึ่งก็จะเล่าถึงประวัติสงครามระหว่างราชวงศ์ยาดูแล้วก็มารที่ชื่อว่าชาร์วานซึ่งเป็นเป็นเจ้าของเครื่องบินอัศจรรย์ที่ชื่อว่าโชบะ So the Salva was a friend of Shishupal's. And when Shishupal went to marry Rukmini, at that time Salva was one of the members of the party who were to be there with Shishupal. และกษัตริย์ชาร์วาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของชิชุปาลและขณะที่ชิชุปาลเนี่ยไปเพื่อที่จะสมรสกับรุกมินีเนี่ยชาร์วาก็ไปด้วยในฐานะแบบว่าเป็นสมาชิกฝ่ายเพื่อนของเจ้าบ่าว So of course at that time there was a fight between the soldiers of the Yadu dynasty and the kings of the other side. แล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยก็เกิดการทำสงครามกันขึ้นระหว่างราชวงศ์ยาดูกับฝ่ายตรงข้าม So Salva got defeated by the soldiers of the Yadu dynasty. แล้วก็ซาร์วาเนี่ยได้รับความพ่ายแพ้จากการที่ต่อสู้กับฝ่ายทหารของราชวงศ์ยาดู Just a minute. Hare Krishna. Yeah, Hare Krishna. So Salva got defeated by the Yadu dynasty, and he made a promise before all the kings that in the future he would get rid of all the members of the Yadu dynasty from the world. แล้วก็เพราะว่าการพ่ายแพ้ของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีความแบบว่าเจ็บแค้นมากแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นผู้ที่เหมือนกับว่าจะแก้แค้นโดยการทำลายทำให้ราชวงศ์ยาดูเนี่ยเสื่อมหายไป So when Salva got defeated in the battle, at that time he became very envious of Lord Krishna, and he was such a fool that he had promised to kill Krishna. แล้วก็ตอนที่เขาเนี่ยได้รับการพ่ายแพ้จากการทำสงครามแล้วเนี่ยชาวาเนี่ยเขาก็บอกว่าถือคำสัตย์ปฏิญาณบอกว่าเขาเนี่ยจะฆ่ากฤษณาด้วยความโง่เขลาของเขาก็เลยปฏิญาณตนว่าจะเป็นผู้สังหารกฤษณา So usually these people, these stupid people, they will take shelter of a demigod like Lord Shiva to help them to fulfill their plans. อาจารย์บุคคลผู้โง่เขลาเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไปพึ่งเหล่าเทวดาอย่างเช่นพระศิวะเพื่อให้แผนการชั่วร้ายของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จ So Salva did that. He took shelter at the lotus feet of Lord Shiva. Sharva เนี่ยก็ทำเช่นนั้นเหมือนกันไปแล้วเขาก็ไปพึ่งพระบาทรูปดอกบัวของพระศิวะ And he did a great austerity. He did a great austerity. He would eat no more than a handful of ashes every day. แล้วก็เขาปฏิบัติความสมถะอย่างรุนแรงโดยกินขี้เถ้าเนี่ยไม่เกินวันละ1 กำมือ
So Lord Shiva, he's usually very merciful. He's very easy, is very quick to please him. พระศิวะเนี่ยเป็นผู้มีพระเมตตาเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นที่จะทำให้พระองค์ทรงพึงพอใจเนี่ยทำได้ง่ายมากจะพึงพอใจได้ง่ายมาก And especially if people do these kind of austerities, then they please Lord Shiva. โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบุคคลเนี่ยปฏิบัติกิจกรรมการปฏิบัติสมถะแบบนี้เนี่ยจะยิ่งทำให้พระศิวะเนี่ยพึงพอใจอย่างเร็ว So this Shalva, he did this austerity, he was just eating ashes for 1 year. ชาร์วะเนี่ยก็ปฏิบัติความสมถะนี้โดยการกินแค่ขี้เถ้านี้เนี่ยเป็นระยะเวลา1 ปี So Lord Shiva was pleased with him and he asked him, he says, what do you want? What can I give you? พระศิวะก็ทรงพึงพอพระทัยแล้วก็ถามเขาว่าอยากได้อะไรฉันควรให้พรอะไรกับเธอ So Salva, at the time Salva asked Lord Shiva, he said, I want an airplane which can fly. An airplane which can be so strong that cannot be destroyed by any demigod or by any demon or any human being or any Gandharva or Naga or even any Rakshasa. แล้วก็ชาร์วะเนี่ยก็จะบอกว่าเกิดจะขอเครื่องบินชนิดพิเศษหน่อยชนิดพิเศษที่แบบว่าไม่มีใครเนี่ยที่จะสามารถทำลายได้เป็นเครื่องบินที่แข็งแกร่งมากจนแม้แต่เหล่าเทวดามารมนุษย์กันดารวะนากะหรือว่าราชสเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ And Salva also wanted that the airplane should be able to fly anywhere and everywhere he would like it to go. แล้วก็ซาร่าก็บอกอีกด้วยว่าแล้วก็ควรที่จะเป็นแบบว่าสามารถที่จะพาเขาเนี่ยไปได้ทุกที่ทุกเวลาที่เขาอยากไปที่ไหนก็ไม่มีเงื่อนไขคือเขาสามารถไปได้หมด And it should be very dangerous and very fearful to the members of the Yadu dynasty. แล้วก็ต้องเป็นสิ่งที่อันตรายมากแล้วก็น่ากลัวมากกับบุคคลในราชวงศ์ยดู So Lord Shiva agreed to give him this benediction, and Salva took the airplane with the help of the demon. He got the demon Maya to make the airplane for him. แล้วก็ซาร่าก็โอเคแล้วเมื่อพระศิวะยินยอมที่จะให้พรมากับซาร่าแล้วเนี่ยเขาก็ได้รับรางวัลไปแล้วเขาก็ดีใจมากแล้วก็นั่งบนนี้แล้วก็กลับบ้าน So this airplane was made from iron and it was very strong and it was very powerful. No one could catch it. เป็นเครื่องบินลำนี้เนี่ยทำด้วยเหล็กแล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็ทนทานมากจนไม่มีผู้ใดเนี่ยสามารถที่จะทำลายได้ And it was a very big machine. It was like a big city. And it could fly so high. แล้วก็เป็นเครื่องจักรที่ใหญ่มากเกือบเท่ากับเมืองใหญ่แล้วก็สามารถบินได้ในความสูงมาก And it would fly very fast. It was almost impossible to see it. แล้วก็บินได้เร็วมากจนบางครั้งเนี่ยแทบจะมองไม่ทัน So it was very difficult. Nobody could attack it. แล้วก็ยากมากไม่มีใครที่จะแบบว่าไอ้นี่ท่านได้เลยทำลายเขาได้เลย And it looked like it was almost covered by darkness. The pilot could fly it anywhere and everywhere. แล้วก็ดูเหมือนว่าโดนความมืดเนี่ยปกคลุมไว้แล้วก็คือจะสั่งให้บินไปที่ไหนก็ได้ So Salva, when he got the airplane, he immediately flew to Dwarka because his main purpose in getting the airplane was to attack the city of Dwarka. ซาร์วาเนี่ยหลังจากที่ได้
ที่ได้รับรางวัลนี้มาแล้วนะคือสิ่งที่เขาอยากจะทำมากที่สุดก็คือทำลายดวารกะนั่นเองเขาก็เลยบินขับตรงไปที่เมืองดวารกะเพื่อที่จะทำ Salva knew that Dwarka is the place where the Yadus are all living, and he wanted to go and give trouble to the Yadu dynasty. เพราะว่าชาละวะเนี่ยรู้ว่าราชวงศ์ยาดูเนี่ยอยู่กันที่ดวาริกะก็เลยอยากจะไปแล้วก็ให้ความลำบากไปทำลายพวกเขา So Salva began to attack the city of Dwarka from the sky. แล้วก็สิ่งที่เขาพยายามทำก็คือชาละวะเนี่ยก็พยายามโจมตีเมืองดวาริกะจากท้องฟ้า And he brought a big army with him, and he put all of his soldiers around the city. แล้วก็ไปหาพวกกองทัพทหารมากมายมาแล้วก็ทหารเนี่ยมาเหมือนจะโจมตีรอบๆเมือง And the soldiers who were on the ground, they attacked all the beautiful spots in the city. แล้วก็พวกทหารจากพื้นที่เนี่ยพื้นดินข้างล่างเนี่ยก็เหมือนกับทำลายแผ่นดินสวยๆหลายๆอย่าง And they destroyed all the nice parks and the gates in the city and the palaces and skyscraper houses. แล้วก็ทำให้เกิดลมพายุที่รุนแรงมากภายในเมือง And they destroyed the big walls around the city. แล้วก็ทำลายกำแพงที่ปกคลุมเมืองนั้นไว้ด้วย And they destroyed all the places where people would gather for their recreation. แล้วก็ทำลายสถานที่ที่ผู้คนเนี่ยจะมารวมตัวกันระดมทุกข์อะไรอย่างนี้ทั้งหมดก็ทำลาย So while the soldiers attacked on the ground, the airplane would attack from the sky. แล้วก็ตอนที่เราพวกแบบว่าวีรบุรุษเนี่ยเราวีรบุรุษแห่งเมืองนั้นมาก็มันก็จะมีบางคนที่คอยทำลายอยู่จากบนแบบว่าบนท้องฟ้าด้วย And from the airplane, they would drop big slabs of stone, and they would drop tree trunks, and they would drop thunderbolts and poisonous snakes and many other dangerous things. แล้วก็เหมือนกับจากด้านบนเนี่ยก็ทำลายโดยการแบบว่าเดี๋ยวก็เอาส่งพวกงูที่เป็นมียาพิษมาสายฟ้ามาต้นไม้ใหญ่ทิ้งลงมาอะไรอย่างนี้เพื่อเป็นการก่อความเดือดร้อน And Salva was able to make a strong whirlwind in the city. แล้วซาลาวะเนี่ยก็ยังสามารถทำลมพัดที่ร้ายแรงมากในเมืองนั้นเขาทำให้เกิดลมพัดขึ้น And that the whole of the city became dark. Dwarka all became dark, and all of the dust covered the whole sky. แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็มืดไปหมดแล้วก็ความมืดนั่นแหละก็ปกคลุมท้องฟ้าไปซะหมด Then the airplane, which was used by Salva, it put the whole city of Dwarka into distress. สิ่งที่ซาลาวะทำนี้เนี่ยก็ทำให้ทั้งเมืองดวาริกาเนี่ยตกอยู่ในความวิตกกังวลความเครียด It said the earth was in so much distress, just like a long time ago when they were attacked by they got disturbed by the activities of Tripurasura. แล้วก็ถ้าแล้วก็เหมือนกับการที่ถูกทำลายครั้งนี้เนี่ยก็มีการทำลายเหมือนกับที่ทริปุราสุระเนี่ยได้ทำไว้ So the people of Dwarka, they were very afraid
and they were all there was no peace for even a moment. They were all in anxiety. เพราะฉะนั้นชาวเมืองดวาร์กาเนี่ยทุกคนก็อยู่ในความวิตกกังวลไม่มีใครมีความสงบเลยสักนาทีเดียว So in the city of Dwarka, there were people like Prajumna, who was a great commander of the army of Krishna, and he was also Krishna's son. แล้วก็ในเพื่อให้ความปลอดภัยเนี่ยในกองทัพฝั่งคริชนาเนี่ยก็มีผู้นำแม่ทัพที่ชื่อว่าประดุมนะที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัย So when Prajumna saw the situation, he arranged for soldiers, and he personally got up on a chariot and he went to fight. แล้วก็พอเห็นเช่นนั้นเนี่ยตัวประดุมนะก็เลยรีบรวบรวมพวกนักรบทั้งหมดมารวมตัวกันแล้วก็เตรียมตัวในการไปต่อสู้ So Prajumna was telling all the people of Dwarka, don't worry, we're going to fight, we'll fight you, we'll save you. แล้วบอกชาวที่นั้นเราไม่ต้องห่วงนะแต่เราจะช่วยเธอเองเราจะสร้างความปลอดภัยให้เธอ So then many warriors like Satyaki and Charudeshna and Samba, they were all young brothers of Prajumna. They all went to fight. แล้วก็ทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องเล็กอย่างน้องเล็กของเขาคือของพระดุมนาเนี่ยทุกคนตารวันมาบานุวินดาทุกคนเนี่ยก็ไปเพื่อที่จะต่อสู้ And then also great warriors like Akrura and Kritavarma and Banuvinda and Shuka and Sharana, they all came out to fight. They were all going to fight against Salva. แล้วก็นักรบผู้ยิ่งใหญ่อย่างเช่นอาคูราตีรทวรมาบานุวิดาและทุกคนเนี่ยก็ออกมาเพื่อที่จะไปต่อสู้ So all of them were great Maharathis. They were great warriors who could fight with 1,000 of men. พวกเขาเนี่ยเป็นมหาราชีคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่สามารถต่อสู้ได้กับคนเป็นพัน And they all had weapons. And they were assisted by hundreds and thousands of other people helping them with the elephants, chariots, and horses. ๆแล้วก็เป็นให้คนอื่นเนี่ยแล้วก็มีกองกำลังเป็นร้อยพันเช่นราชรถช้างม้ากองทัพทหารต่าง So they had a big fight between the two sides. It was just like when the war between the demigods and the demons. ๆแล้วก็มีการต่อสู้ยิ่งใหญ่เหมือนกับสงครามของเหล่าเทวดากับเหล่ามาร So Prajumna immediately he counteracted the magic of Shalva. พระดุมนาเนี่ยก็เหมือนกับเข้าใจถึงเวทมนต์ของชาร์วัน Shalva was using his aeroplane to do magic, but Prajumna counteracted it. ชาร์วันเนี่ยใช้อิทธิฤทธิ์ของเครื่องบินชาร์วันเนี่ยให้เกิดความมืดในตอนกลางคืน So Shalva he made the whole sky become very dark, just like it was light, just like it was night. But Prajumna, he appeared like the sun, and he lit everything up. แล้วก็ชาร์วันเนี่ยได้ทำเหมือนกับว่าตอนสู้กันอยู่ตอนกลางวันแต่ว่าทำท้องฟ้าให้มืดเหมือนกับตอนกลางคืนแต่ประดุมนาเนี่ยทรงปรากฏตัวแล้วก็เหมือนกับดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น Prajumna was also very powerful, so he counteracted the darkness
with the light. He created a light. พระดุมนาเนี่ยก็มีความแบบว่ามีพลังอำนาจมาก เพราะฉะนั้นเขาสามารถสร้างแสงขึ้นมาได้ในความมืด Just like when the sun rises, all the darkness is gone. เหมือนกับตอนที่ถ้าเกิดว่าพระจันทร์พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ความมืดหายไป So when Prajumna came, the power of Salva became nothing in the presence of Prajumna. แล้วพอพระดุมนามาเนี่ยพลังของชาร์วาเนี่ยก็ไม่มีเหมือนกับไม่มีประโยชน์อะไร So each of Prajumna's arrows had a golden feather on the end. ทุกคันธนูของทุกศรของประดุมนาเนี่ยจะมีขนนกสีขาวที่ปลาย So when he would fire the arrows, the arrow had an iron head on it, on the end. It was very sharp, iron head. แล้วก็ประดุมนาจะมีโคนสีทองแล้วก็ด้านหัวเหล็กเนี่ยจะคมกริบ So Prajumna fired 25 arrows into the body of the commander-in-chief of Salva. ประดุมนาเนี่ยยิงลูกศร25 ดอกไปทำลายขุนพลของชาร์วาอย่างรุนแรง And then he fired 100 arrows into the body of Salva. แล้วก็ยิงไปอีก100 ดอกที่ร่างของชาร์วา And then he fired one arrow into each of all the soldiers who were marching with them. แล้วก็ยิงลูกศรแต่ละดอกเนี่ยไปที่ทหารทุกคน And he killed the chariot driver by firing 10 arrows. แล้วก็สังหารสารถีด้วยลูกศร10 ดอก And he killed the horses and the elephants by firing 3 arrows each. แล้วก็แผนกบรรทุกสัมภาระแล้วก็ม้าช้างเนี่ยก็ด้วยลูกศร3 ดอก So when everyone on the battlefield saw Prajumna's power, they understood he was a great fighter, and they both everyone glorified him. เมื่อทุกคนเนี่ยในสมรภูมิเนี่ยเห็นถึงฝีมืออันยอดเยี่ยมของประดุมนาเช่นนี้แล้วเนี่ยก็รู้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ But all the airplanes used by Salva were very mysterious. แต่เครื่องบินทุกลำเนี่ยที่ใช้โดยซาร์วาเนี่ยมีความเร้นลับมาก And it was amazing that sometimes many airplanes would appear to be in the sky, and sometimes there were no airplanes there. They would just disappear. แล้วก็มันน่าอัศจรรย์มากที่บางครั้งเนี่ยดูเหมือนมีเครื่องบินหลายลำบนท้องฟ้าและบางครั้งไม่มีเครื่องบินเลย แม้แต่ลำเดียว ก็คือบางครั้งปรากฏบางครั้งไม่ปรากฏ Sometimes the plane was visible and sometimes invisible. แต่บางครั้งก็จะเห็นได้แล้วบางครั้งเนี่ยก็จะมองไม่เห็น So the Yadu soldiers, they didn't know where the airplane was. แล้วนักรบของราชวงศ์เนี่ยก็รู้สึกว่าเครื่องบินอยู่ทางไหนกันแน่ Sometimes they'd see the airplane on the ground, and sometimes they'd see it flying in the sky. บางครั้งเนี่ยก็เห็น
เห็นว่าเครื่องบินเนี่ยอยู่บนพื้นบางทีก็เห็นว่าบินอยู่บนอากาศ And sometimes it was on the top of a mountain. แต่บางทีก็อยู่บนยอดภูเขา And sometimes it would be floating on the water. แต่บางครั้งก็ลอยอยู่ในน้ So it flew, the airplane could fly in the sky. It was like a whirling firebrand. ำแล้วก็ไอ้บางครั้งเนี่ยก็จะเห็นเครื่องบินลำนี้เนี่ยอยู่บนปุ่มหญ้าหรือว่าแป๊บเดียวใน1 วินาทีเดียวก็จะลอยไปอยู่ที่อื่น So it wasn't in any one place for any one moment. มันไม่อยู่นิ่งแม้แต่เสี้ยวนาทีเดียว But the commanders and soldiers of the Yadu dynasty, they would immediately rush towards Salva, wherever he was present. แล้วก็มีความแบบว่าคล่องแคล่วมาก แล้วก็ทางขุนพลของทหารของราชวงศ์ยาดูเนี่ยก็พุ่งใส่ชาร์วา So the soldiers fired arrows at Salva, and the arrows were as brilliant as the sun and as dangerous as the tongues of serpents. แล้วก็แต่ลูกศรที่ยิงไปเนี่ยปรากฏว่ามันมีความคมและก็อันตรายมากเหมือนกับลิ้นงู So all the soldiers who were fighting for Salva, they were also distressed by all the arrows which were fired by the Yadu dynasty. แล้วก็ทหารที่อยู่ฝั่งของชาร์วาเนี่ยก็รู้สึกสับสนมากแล้วเพราะว่ามีธนูเนี่ยจากที่ยิงเข้ามาเนี่ยอย่างไม่หยุดยั้งเลย And Salva was also knocked unconscious by all the arrows. ชาร์วาเนี่ยก็เหมือนกับไม่เหมือนกับหมดสติไปแล้วเนื่องจากโดนธนูยิงไปเหมือนกัน And the soldiers who were fighting for Salva were very strong. แต่ว่าสาวกที่ทำงานให้ชาร์วาเนี่ยคือทหารเหล่านี้เนี่ยคือแข็งแรงมาก And when they fired their arrows, it gave a lot of trouble to the Yadu dynasty. แล้วก็ตอนที่ยิงธนูไปเนี่ยก็ให้ความเดือดร้อนกับยาดูราชวงศ์ยาดูเป็นอย่างมาก But the Yadus were so strong, they wouldn't move from their position. แต่ยาดูเนี่ยก็มีความแบบว่าแข็งแรงมากคือจะไม่เคลื่อนที่นะ And the people in the Yadu dynasty, they were going to fight to death. They were ready to die on the battlefield or to win the battle. แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็คือมีอยู่แค่2 อย่างคือ1ให้ตายไปกับการสงครามเลยหรือว่าชนะสงครามมีแค่2 อย่าง The heroes of the Yadu dynasty were either going to die on the battlefield or win the battle. เพราะฉะนั้นทหารของราชวงศ์ยาดูเนี่ยคือพร้อมที่จะตายในสนามรบหรือไม่ก็ชนะในการรบ So they knew that if they die on the battlefield, then they will go to heaven. เพราะเขารู้ดีว่าถ้าตายในสนามรบเนี่ยคือไปสวรรค์
And if they win the battle, then they will enjoy the world. แต่ถ้าเกิดว่าชนะสงครามเนี่ยก็จะมีความสุขกับโลกนี้ So Salva had a commander in charge of his army. His name was Duman, and he was very powerful. แต่ซาว่าเนี่ยมีเหมือนกับผู้นำแม่ทัพอยู่ที่ชื่อว่าเนี่ยแล้วปรากฏว่าเขาเนี่ยเป็นวีรบุรุษที่เก่งมากด้วย I didn't hear that, Archana. I didn't hear what happened. So the heroes of the Yadu dynasty, yeah, they knew that if they won the battle, they would enjoy the world. ทหารของราชวงศ์ยาดูเนี่ยคือรู้ดีว่าถ้าเกิดว่าชนะสงครามเนี่ยคือเขาจะชนะทั้งโลก But Salva had this commander, and he was bitten by 25 of Pradyumna's arrows. But he suddenly attacked Pradyumna. He attacked him with his club and struck him. He struck Pradyumna so strongly that Pradyumna became unconscious. แล้วก็ปรากฏว่ามีทหารคนนี้เนี่ยที่เก่งมากหลังจากที่โดน25 ลูกศรยิงแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่เป็นไรแล้วแถมยังจะสู้กับประดุมนะโดยการโจมตีประดุมนะทำให้ประดุมนะเนี่ยหมดสติไป So when Pradyumna fell down unconscious, everyone shouted, "Oh, he is dead! Now he's dead!" แล้วตอนที่ประดุมนะล้มลงไปเนี่ยก็มีเสียงพูดกันมาว่าเขาตายแล้วบัดนี้เขาตายแล้ว Yeah, because the demon had hit Pradyumna very hard on the chest, and it appeared like he had ripped the chest of Pradyumna. It appears like he killed Pradyumna. แล้วก็เขาเนี่ยเพราะว่าเขาได้โจมตีประดุมนาไปอย่างหนักคือฟาดไอ้คาถาเนี่ยไปที่อกของประดุมนาอย่างรุนแรงแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะอกได้รับการฉีกขาด Now Pradyumna's chariot was being driven by the son of Daruka. Daruka is Krishna's chariot driver, and Pradyumna is Krishna's son. So Daruka's son, he's driving Pradyumna's chariot. นั้นราชรถของประดุมนาเนี่ยได้ขับโดยบุตรของดารุกะซึ่งเป็นคนขับรถเป็นลูกของคนขับรถตั้งแต่ของพระองค์ So in the Vedic culture, the chariot driver and the fighter on the chariot, they have to cooperate during the fighting. เพราะฉะนั้นตามหลักของพระเวทแล้วเนี่ยสารถีกับนักขับรถนักขับราชรถเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจะต้องร่วมมือกันในการต่อสู้ So it's the duty of the one who's the fighter who is on the chariot that he has to take care of the other people. และมันเป็นหน้าที่ของคนขับราชรถที่จะต้องมันเป็นหน้าที่ซึ่งกันและกันที่แบบว่าต้องช่วยดูแลกันถ้าเกิดว่าใครเป็นไรไปเนี่ยอีกฝ่ายก็ต้องคอยดูแลให้ Yeah, the chariot driver has to take care of the fighter. คือคนขับเนี่ยก็ต้องช่วยดูแลนักรบที่อยู่บนราชรถด้วย Especially when the fighting becomes very dangerous, then the driver has to take care. So Daruka had to take care of Pradyumna. โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่สงครามเนี่ยมันเริ่มดุเดือดหรือว่าน่ากลัวก็คนที่เป็นผู้ขับรถเนี่ยขับราชรถเนี่ยก็ต้องคอยช่วยดูด้วย So Daruka saw that Pradyumna was unconscious, so he took him away from the battlefield. He took him to a quiet place. เพราะฉะนั้นพอดารุกะเนี่ยรู้แล้วว่าประดุมนาเนี่ยหมดสติไปแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยรีบขับราชรถแล้วก็
เอาไปที่สถานที่ที่อื่นเงียบ So after 2 hours, Pradyumna came back to consciousness. And when he saw that he was away from the battlefield, then he was angry and he chastised the driver, the chariot driver. ๆแล้วก็หลังจาก2 ชั่วโมงเนี่ยประดุมนาก็ฟื้นขึ้นมาพอฟื้นขึ้นมาแล้วรู้ว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในสงครามเนี่ยก็เลยรู้สึกโมโหมากแล้วก็ด่าว่าคนขับ And he told him, he said, "Oh, you've done the most terrible thing. Why have you removed me from the battlefield? My dear Oh. charioteer, my dear charioteer, I have never heard that any of our family members was ever removed from the battlefield." แล้วเขาก็บอกว่า โอ้เจ้าทำสิ่งที่น่าอับอายที่สุดทำไมถึงพาข้าออกมาจากสมรภูมิแบบนี้บอกว่าสารถีที่รักไม่มีใครเคยได้ยินว่าใครในราชวงศ์ของเราเนี่ยออกไปจากสนามรบ And none of them ever left the battlefield when fighting. บอกว่าไม่มีใครเนี่ยเคยที่จะออกจากสนามรบในขณะที่ต่อสู้กัน So because you've taken me away, you've given me the burden, you've disgraced me. เพราะว่าจากการที่ข้าเนี่ยออกมาจากสมรภูมิเช่นนี้เนี่ยทำให้ข้าหนักใจแล้วก็เสียชื่อเสียงมาก People will say that I left the battlefield in the middle of the fight. ผู้คนก็จะบอกกันว่าข้าเนี่ยออกมาจากสงครามในสมรภูมิในระหว่างที่มีสงครามอยู่ So Pradyumna says to the chariot driver, he said, "I think you are a coward, and I think you are an emasculator." แล้วก็ประดุมนาก็จะบอกกับสารถีของเขาว่าข้าเนี่ยคิดว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนขี้ขลาดแล้วก็เป็นหน้าตัวเมีย And Pradyumna said, "How can I ever go in front of my uncle Balaram and my father Krishna? What will I ever say in front of them?" ประดุมนาก็จะบอกว่าแล้วตอนนี้ข้าเนี่ยจะไปเผชิญหน้ากับเสด็จลุงบัลลารามแล้วก็เสด็จพ่อกฤษณาได้อย่างไร Everyone will say, they will talk about me and they will say that I ran away from the fighting place. แล้วทุกคนเนี่ยก็จะพูดเกี่ยวกับข้าหาว่าข้าเนี่ยหนีออกจากสมรภูมิรบ And if they ask me, then what will I say to them? How will I reply? แล้วถ้าเกิดว่าเขาถามฉันเนี่ยฉันจะตอบว่าอย่างไร And my sisters-in-law, they'll make fun of me and they'll use sarcastic words. แล้วก็บรรดาน้องสะใภ้ก็จะเล่นตลกแล้วก็จะพูดคำประชดประชันใส่ฉัน So Pradyumna says to his chariot driver, "How is it you've become such a coward?" แล้วก็พูดว่าแล้วก็ท่านก็พูดใส่ประดุมนาว่าทำไมเจ้าถึงเป็นคนขี้ขลาดแบบเช่นนี้ You've become like a eunuch. How have you become as low in the eyes of the fighters who opposed you? ว่าท่านกลายมาเป็นคันธีได้อย่างไร แล้วก็ท่านกลายมาเป็นคนต่ำในสายตาของนักรบฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้อย่างไร I think you've committed a great offense by taking me away from the battlefield. นะคะคิดว่าเจ้าเนี่ยได้ทำความผิดอย่างมหันต์ที่พาข้าออกมาจากสนามรบ But the chariot driver replied, he said, "Oh, my dear sir, I wish a long life for you. I think I did not do anything wrong. It's the duty of the chariot driver to help the fighter." และสารถีเนี่ยก็ตอบกับพระดุมนะว่าเจ้านายที่รักข้าพเจ้าเนี่ยปรารถนาให้ท่านมีอายุยืนยาว แล้วก็คิดว่าข้าเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิด You were in a very dangerous condition. You are completely competent in the battlefield, but it's a duty of the chariot driver to protect
the fighter, they should try to help each other when they're in a dangerous situation. ว่าท่านเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายเป็นอย่างมาก แล้วมันก็เป็นหน้าที่ของคนขับ ว่าถ้าเกิดว่านักรบของเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราก็ต้องช่วยรักษาชีวิตเขาไว้ I know what the principles of fighting are, and I did my duty. ข้ารู้ถึงหลักธรรมในการที่ต้องต่อสู้ที่ดีเนี่ยว่ามันเป็นอย่างไร แล้วก็หน้าที่ของข้าเนี่ยคืออะไรข้ารู้ดี The enemy, they hit you with the club all of a sudden, and they hit you so hard that you were knocked unconscious. So you were in a dangerous position. You were surrounded by your enemies. So I was obliged to do what I did. บอกว่าศัตรูเนี่ยได้โจมตีท่านด้วยคาถาอย่างรุนแรงแล้วก็อย่างรวดเร็วจนท่านเนี่ยหมดสติไป ตกอยู่ในสภาวะที่อันตรายเป็นอย่างมาก แล้วก็รายล้อมไปด้วยศัตรูเนี่ยฉะนั้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่ข้าจะต้องพาท่านออกมา หรือว่าให้การปกป้องกับท่าน Okay, that's the end of chapter 76. อันนี้ก็จบไปในบทที่76 Okay, so we'll stop here today. โอเคอันนี้เราก็จะจบคำบรรยายเพียงแค่นี้นะคะ Are there any questions? ใครมีคำถามอะไรไหมคะ Yes yes กำลังfrom Shaya มาโทษทีพี่กด unmute แล้ว Hare Krishna Guru Maharaj, Dhanavad Pranam. Please accept my humble obeisances according to Srila Prabhupada. So Guru Maharaj, I prepare about content to tell about Thai people about Maha Mantra. So my question is, why Maha Mantra have 16 nama in one Maha Mantra, Guru Maharaj? Please explain. There are only 3 names in the Mahamantra: Hare, Krishna, and Rama. ในมหามนต์เนี่ยจะมีแค่3คำ Hare Krishna แล้วก็ Rama So these names are being repeated. That's all. แล้วก็ชื่อเนี้ยก็จะสวดกัน By repeating them, that's how you get the spiritual effect. จากการท่องซ้ำๆเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ทิพย์ Mantras have to produce the sound vibration. So yeah, there has to be a combination of the sounds, the different vowels, the syllables which are in each word. There's a different combination which will produce the spiritual sound, the spiritual effect. This Maha Mantra comes from the spiritual world. It's not material. การผสมผสานกันของ3คำนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นคลื่นเสียงทิพย์หรือว่ามันตราขึ้นมา ซึ่งมันตรานี้เนี่ยไม่ได้เป็นมันตราที่ผลิตขึ้นจากโลกวัตถุ แต่เป็นมันตราที่มาโดยตรงจากโลกทิพย์ Yeah, spiritual sound vibration. The spiritual sound vibration is very powerful. It brings us out of the material. แล้วคลื่นเสียงทิพย์นี้เนี่ยมีพลังอำนาจมหาศาลซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเป็นอิสระจากการพันธนาการในโลกวัตถุนั่นแหละ Guru Maharaj, and why should be 16 words?
Hare Krishna คุณมา disconnect ไปแล้วแป๊บนึงนะคะ จ้ะ เน็ตหลุด คือน่าจะไม่ได้มาละงั้นจบแค่นี้เลยดีกว่า คงมีปัญหาที่อินเทอร์เน็ตมั้ง เนี่ย อาจารย์นันรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องไป16 คำคือพี่หาคำตอบแล้วพี่หาไม่ได้เลย มันมีหลายนี่เดี๋ยวหนูคุยกับพี่รอบนอกแล้วกันนะ เดี๋ยวหนูบอก ได้เดี๋ยวพี่โทรหานะ ได้ โอเค ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ Okay, I think Rumar's not gonna come back because he got that connection problem. So we end it here. Thank you very much, everybody, for coming. Hare Krishna.